นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะครับผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะฮะกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม EP ที่ 9 นะครับผมเข้าสู่4 ตอนสุดท้ายแล้วนะฮะก็เป็น4 ตอนที่คิดว่าเลยว่าเข้มข้นแน่ๆแล้วก็ EP นี้พูดเลยว่าเป็น EP ที่เขาจะไปผจญภัยนะครับไป journey เป็นการ journey ครั้งสุดท้ายเป็นการผจญภัยครั้งสุดท้ายเพราะว่ามันคือการที่เขาอยากจะทำอะไรครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะมองไม่เห็นคือเราไม่รู้ว่าตกลงเรื่องต้องการจะทำให้ตาบอดเลยจริงๆหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเห็นอีกครั้งซึ่งมันก็เป็น2ความคิดมากๆถ้าสมมติว่าตาบอดเลยเนี่ยก็อาจจะจบอีกแบบหนึ่งเลยถ้าแบบว่ากลับมามองเห็นก็จะจบแบบเซอร์ไพรส์อีกแบบหนึ่งเลยซึ่งมันแบบตอนนี้ผมเดาเรื่องไม่ออกเลยว่าเขาจะให้จบแบบไหนซึ่งเป็นไปได้ทั้ง2อย่างนะฮะที่แน่EP นี้ก็คือจะเป็นการบอกว่า Last Twilight คืออะไรตามหนังสือนิยายที่เขาอ่านเพราะฉะนั้น EP นี้เป็นการจบเรื่องของน้องมีที่อยู่ในนิยายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เขาปล่อยเพลงแล้วนะครับผมโอ้ยมันเลิศพูดเลยแล้วเราก็เดาถูกด้วยว่าวิลเลียมร้องนะครับวิลเลียมของไลเคิลร้องแล้วก็เพลงเนี่ยโหเลยตั้งแต่ได้ยินแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะแต่งนะครับเพราะว่าลายเซ็นมันชัดมากนั่นคือพี่แอมอัจฉริยะนั่นเองก็ถือว่าครบถ้วนมากๆเป็นเพลงที่พร้อมมากๆโดยฝีมือลายมือของผู้แต่งที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะครับผมพูดเลยว่าเพลงนี้เพราะมากเลยคิดว่า EP เนี่ยคงจะใช้เพลงนี้เยอะมากๆซึ่งเพลงที่เรายินในตอนเทรลเลอร์เนาะชื่อเพลงว่าภาพสุดท้ายก็ถือว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ถ้าใครได้ยินฟังเต็มเพลงมาพูดเลยว่าเพราะแน่ๆแล้วก็เราเชื่อว่าเดี๋ยววันเนี้ยถ้าสมมุติว่ามีเวลาสักนิดนึงตอนท้ายเรื่องเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงเพราะชอบมากๆอยากได้ยินแบบว่าเสียงวิลเลียมแบบเต็มเพลงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ EP ที่ 9 นะครับผม Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมแต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม EP ที่ 9 ครับไปเลยกระจกตาของคนไข้แย่ลงกว่าครั้งเตรียมทิชชู่มาแล้วนะฮะทำให้การมองเห็นอาจจะลดลงเรื่อยงานที่สงขลาคิดว่าลองแน่เลยปกติก็ขอแม่ยากอยู่แล้วยิ่งตาเป็นแบบเนี้ยยิ่งยากเข้าไปอีกเดย์อยากไปไหม
กูพยายามช่วยมึงอยู่นะเว้ย แล้วกูขอให้มึงช่วยอ่ะทะเลแล้ว ได้เล่นทะเล แบบที่ไม่เห็นทะเลเนี่ยก็แปลกดีเหมือนกันเนาะนี่พี่ยิ้มใช่ไหมเนี่ย พี่จะไม่หวั่นไหวมือเดย์พี่สัญญาสนใจเต้นกับพี่สักเพลงไหมสุดหรอ อยากรู้เรื่องพ่อด้วย EP ที่แล้วคือพี่ออฟมาตอบคำถามแล้วนะฮะ ครับ นี่พ่อเอง เขามาตอบคำถามใต้คอมเมนต์ของ จำพ่อได้หรือเปล่า React EP ก่อน ว่าพูดเรื่องพ่อทำไมใครอยากรู้ลองไปตามดูได้นะฮะ ไนท์มันบอกว่า ใค เด ม ย์จะมางานเนี้ย พ่อเลยตามมาเจอหน้าเดย์คือพ่อรู้เรื่องตาเดย์แล้วนะ ไม่เป็นไรนะลูก มันบอกพ่อเป็นเรื่องอะไรบ้างที่ยังไม่ได้บอก นึกออกอะมันได้บอกพ่อว่ามันเป็นคนทำให้เดย์ตาบอด ว่าแล้วรถชนเพราะว่าไนท์แน่ๆเฮ้ย เดย์ ถ้าผมมองไป แต่ไนท์มันเสียใจมากนะลูกมองไปดิ ไปสิ ว่าแล้วว่าเป็นเรื่องรถอุบัติเหตุรถก็คือไนท์ทำนี่เองถึงได้เกลียดขนาดนั้น ลูกพี่ไหนอ่ะ จริงเหรอ คืนนั้นน่ะ ผมไปรับพี่ไนท์ที่ร้าน พี่พัดเอาไปดีครับคุณเดนถึงไอ้นายไหมพี่ทางนี้แหละครับครับไอ้นายไอ้นายไปกลับบ้านได้แล้วไป เมาได้เหมือนโดนไม้ฟาดมาก กลับบ้านได้แล้ว หน้าเป็นแดงเลย เมาอะไรขนาดนี้วะ แป๊บนึงเอ้ย น้องเองนักแบดเยาวชนทีมชาติ ขอได้เด่นปะถ่ายรูปได้นะเว้ย เอาวะ เลิกเพ้อเจอแล้วแหละไป โอ้โห มันเมาจนไม่รู้เรื่องแล้วอะผมก็เลยลากมันขึ้นรถตรงดีไหน โอ้ยเฮียกูเมาปะวะ ผมจะจอกว่ะหัวอ่อน เอาไอ้เฮียนี่มึงเข้าไปแดกกูใหม่ไหม ยาวปะล่ะ เฮ้ย น้องอันไหน อ๋อเล่มเอง ไม่หัวไอเดย์ ขึ้นรถเชี่ยระวังหัวด้วย ขับด้วยแสดงว่าเดย์เป็นคนขับ แล้วไนท์ทำอะไรให้เดย์ โอเคปะเนี่ย มึงเอาหัวเข้าไปดิ เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า ปวดเหมือนแม่เลยวะ อ่า เดี๋ยวไหนตื่นมาวุ่นวายเหรอ ไ
รเป็นพี่เป็นน้องกันแน่วะเพราะมึงไงพี่ ส่วนกูอ่ะหนูอีกทีไหนมึงอย่าอ้วกนะมึง อ๋อ ย้ายไปมึงอย่า จังหวะอ้วกนี่เอง ไม่ได้เป็นพี่เป็นคนขับ มึงย้ายไปมึงอย่าเฮ้ยมึง โอ้ขับรถแล้วมันไปทำอย่างนี้ได้ไงล่ะ อันตรายมากนะฮะ หลังจากนั้น ผมรู้สึกตัวอีกทีก็ อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว หมอบอกว่ากระจกตาผมเสีย ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่จนวันที่แข่งนัดชิง ผมถึงได้รู้ว่าพี่เข้าใจเว้ยว่าทำไมเดย์กับพี่ไนท์ถึงได้แบบ ผมเข้าใจเว้ยว่ามันเป็นอุบัติเหตุอะ แต่ก็อดเกลียดพี่ไม่ได้แล้วจะค แต่ รับ ที่ผมแม่งไม่ไหวเนี่ย เวลาที่แม่งสร้างภาพเป็นเด็กเดียวใจแม่เนี่ย เฮ้ย แม่งเหมือนช่วยโอกาสว่ะรับหลังแม่งก็แย่งทุกอย่างจากผมไปแล้วผมเหลืออะไรวะแต่พอมาวันนี้แม่งบอกว่าแม่งเสียใจเฮียพูดมาได้ไงวะคนที่ต้องเสียใจอะคือผมเว้ยไม่ใช่มันทรงขอโทษเมื่อยังมีเวลา จ้ากุ้งผัดสตอหอมไหมหอมไหม ที่สุดเลยที่รักหอมเฮ้ยเป็นไง เมื่อคืนตอนนอนกันได้ไหมพี่ลืมบอกไปว่ายุงของขาแม่งโคตรดุเลย กัดเจ็บชิบหาย สบายมากพี่ พี่อ้นเมื่อคืนผมขอโทษนะครับ ที่ทำงานพี่วุ่นวายเลยอะ เฮ้ยไม่เป็นไร สบายมาก แต่พี่ตกใจมากกว่านะ ที่น้องเดย์เป็นคนบ้านเดียวกับปลาด้วยอ่ะ นั่นดิ เดย์อยู่อำเภออะไรหรอ ผมอยู่ที่นี่ถึงแค่3 ขวบเองอะจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คุณแค่ว่าแถวบ้านผมเนี่ย มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ใส่เต้าหู้หวานๆน่ะ นี่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเต้าคั่ว อยู่ตรงหน้าเดย์เลย หากินที่ไหนไม่ได้นะ จริงเหรอพี่ อยากกินไหมเดี๋ยวพี่ตักให้ เอาครับ โอเค โอ้ย ถ้าแม่น้องเดย์เขาเคยอยู่ที่นี่นะป่านนี้เขาทำให้กินจนเบื่อแล้วมั้งใช่ป่ะ แม่ผมเขาไม่เคยทำอะไรของที่นี่ให้ผมกินหรอกครับ เอ้าทำไมอ่ะ ของกินที่นี่อร่อยตั้งเยอะนะ นั่นดิ คงไม่อยากให้นึกถึงเรื่องพ่อ ตอนนั้นพ่อผมคงมีเมียใหม่มั้งทิ้งให้แม่ผมต้องไปขอข้าวคนแถวนั้นน่ะจนสุดท้าย แม่ผมก็เก็บเสื้อผ้า แล้วก็พาพวกผมหนีตายมากรุงเทพหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยพูดถึงที่นี่อีกเลยอ่ะ พี่ขอโทษนะ พี่ไม่น่าถามเลยว่ะ ไม่เป็นไรเลยพี่ กินข้าวดีกว่า พี่ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ อันนี้เรียกว่าเต้าคั่ว เต้าคั่ว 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 แล้วข้างๆเนี่ ครั ย บ คือขนมข้างคาว ขนมข้างคาว ให้เดย์ชิม อ๋อ ลองดู คือหาที่กรุงเทพไม่ได้เลย ไม่มี งั้น ต้องที่นี่ที่เดียว เดย์ต้องกินเยอะๆแล้ว เต้าคั่วกับขนมข้างคาวกลับบ้านไปผมไม่ได้กินนะเนี่ยพี่ตักให้อยู่ตรงเที่ยง กินเยอะๆเลยนะเดย์ ขนมข้างคาวอยู่ 9 โมง
นี่นะ เดพี่เจอของดี เย็นสดชื่นเว้ยอร่อยไม่แพ้เต้าคั่วเลย อีกแล้ว ใช่วะเนี่ยพี่ เอาของมันดีอ่ะ อยู่ที่ไหนก็ดีป่ะ นี่ลองกินดูพี่เปิดฝาให้แล้ว เป็นไง เย็นสดชื่นเลยอะสิ อืม สรุปพรุ่งนี้เรากลับกี่โมงอะ พี่จองตั๋วไว้ให้แล้ว เราออกพรุ่งนี้เช้า9 โมง แสดงว่าวันเนี้ยเราว่าง1 วันเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวอยากไปเที่ยวไหนอะนี่ พี่อ้นเขาบอกพี่นะ ว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย เราจะเจอสวนมังคุด ส่วนเลี้ยวขวาเนี่ยเจอบ่อนไก่ชน หรือว่าเดย์จะอยากไปเที่ยวสะพานแดง พี่ หืม พาผมไปหาพ่อหน่อย เดี๋ยวนะ พ่ออยู่ข้างใน ไปเลย มันอาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าบอกถึงอดีตของเมืองสงขลานะครับก็เป็นภาพที่มีความสำคัญเหมือนกันกาแฟประจวบเดี๋ยวนี้ก็หาไม่ได้แล้วด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ากี่ปีเนาะน่าจะอย่างน้อยน่าจะมี60-70เชิญชมภาพต่อไปได้เลยครับมีเยอะเลยครับ พ่ออยู่ข้างหน้า เฮ้เดี๋ยวแค่จะมาถามอะพ่อรู้ได้ไง ว่าไอ้ไหนมันรู้สึกผิดอะ หวังร้อนนะลูก ตั้งแต่วันที่แม่เขาพาลูกๆไปอ่ะเขาก็ไม่ยอมให้พ่อติดต่ออีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง หมอบอกแล้วไง เดี๋ยวก็มีคนบริจาคตาให้เรานะลูกนะ รู้ไหม พ่อ นายนุ่นเราตาบอดอ่ะ หลังจากวันนั้น นายรู้สึกผิดนะ ไนท์มันก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง พี่นายหมดแก้วค่ะ โทษทีอ่ะพี่เลิกแล้วอ่ะ มันพยายามที่จะเป็นพี่ แบบที่เดย์เคยอยากให้มันเป็น ถึงมันจะสายไปแล้ว แต่ไม่ว่ามันจะพยายามแค่ไหน มันก็รู้ว่าชดเชยกับสิ่งที่ทำลงไปไม่ได้ คิดว่าฟังแค่เนี้ยเดย์จะใจอ่อนเหรอยังไงเดย์ก็ ไม่มีวันให้อภัยมันอะ
มันไม่สำคัญหรอกลูก ว่าเดย์จะอภัยให้ไนท์มันหรือเปล่า แต่ไอ้ไนท์อ่ะมันไม่มีวันยกโทษให้ตัวเองแน่นอน ที่พ่อรู้อ่ะเพราะว่าพ่อก็ยังคงรู้สึกอย่างนั้นกับแม่เขาอยู่ พ่อไม่เคยยกโทษให้ตัวเองเลย ไม่สำคัญว่าแม่จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัย แล้วแม่เราอ่ะเขาเป็นไงบ้างล่ะ แม่เขาก็สบายดี ดีกว่าตอนอยู่กับพ่อเยอะเลยอะ เจอกันครั้งล่าสุดเนี่ย เดย์ยังพูดไม่เก่งขนาดนี้เลยนะลูก ไหน มาให้พ่อดูใกล้ๆสิเถิบมาหน่อยนี่โตมารอเหมือนพ่อเหมือนกันนะเนี่ย ก็แสดงว่าพ่อรอสิ แน่นอนลูก ผมจำหน้าพ่อไม่ค่อยได้แล้วอะแม่ก็ทิ้งลูกไปหมดแล้วอะตอนนี้เด็กก็ มองไม่ค่อยจะเห็นแล้วอะ นี่มันดูใกล้ๆกันเลยลูกเดย์รู้ไหมเมื่อคืนเนี้ยพ่อไม่ได้ตั้งใจไปให้เดย์เห็นหน้านะลูก พ่อแค่อยากไปเห็นหน้าเดย์อีกสักครั้งหนึ่งลูก ขอบคุณมากนะลูก ขอบคุณที่มาหาพ่อ ขอบคุณที่เข้าใจพ่อ ดูไหมเดย์ได้ปากกับตาของพ่อไป ส่วนไอ้ไนท์มันได้จมูก พ่อผมยาว พ่อเป็นศิลปินนะลูก ใส่แว่นด้วย รุ่นพ่อก็สายตายาวหมดแล้วลูก ผมคิดถึงพ่อนะ พ่อก็คิดถึงลูก คิดถึงเสมอมา พอไม่มีพ่อผมมันขาดบางอย่าง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ พ่อก็อยากจะชดใช้ตรงนี้ โอ้จะบิวฉันตอนนี้เลยเหรอ ลูกมือของป้านี่ใช้ได้เนี่ย ลูกมืออะไรล่ะ คนเนี้ยเชฟใหญ่ วันนี้ปาเป็นลูกมือจ้ะ ใช่เหรอ อืม เชฟทำอะไรอยู่ครับน้ำพริกกะปิฮะ
ขอลองชิมได้ไหมครับ ได้พี่ ได้ ขอบคุณครับ เฮ้ยไปได้ เฮ้ย มันกลมกล่อมนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ งั้นผมฝากต่อเลยนะครับพี่ปา ได้เลยอ่ะ ป้าลองชิมเลยอร่อย อร่อย อร่อย เขาต้องฝึกเอาไว้ดูแลแฟนเขาอะจากคนทำอาหารไม่เป็นอะ ไอ้ยาน้องมอกลืมตัว น้องมอกมีของดีเหมือนกันนี่หว่า ขอบคุณครับพี่ มือเนี่ยถือว่าเป็นค่าที่พักให้ผมแล้วกันนะตาโน่น พี่ให้อยู่เป็นเดือนเลยอะ ฝีมือดีขนาดเนี้ย เริ่มเบื่องานพี่เลี้ยงหรือยังอ่ะ ทำไมพี่ ไม่ก็ห้องอาหารที่โรงแรมพี่อ่ะคือพนักงานเนี่ยเข้าออกวุ่นวายเต็มไปหมดมันก็เลยขาดมือดีไปคนนึง อ๋อ ไอ้สิงห์อะเพิ่งไม่ช่วยคนอื่นเลยนะ คนเนี้ยน้องเดย์เขาห่วงเว้ย ไม่ใช่เปล่า เอาไปเลยพี่ ผมยกให้ เอาแถบตังค์ให้ด้วย นี่ไง ยกให้แถมตังค์ด้วย เอ้ยแล้วนี่วันนี้ทั้งคู่ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างอะได้ไปดู Last Twilight ของจริงยัง คืออะไรอ่ะพี่เขาลืมเล่าให้ฟังเลย ก็ไอ้ปกนิยายลัสทวายไลท์อ่ะ ที่เป็นรูปภูเขาสวยๆอ่ะเขาถ่ายที่เขาไปหาอำเภอติดกันนี่แหละ บ้าจานผู้เล่นไหมเนี่ย เคยพูดจริง ก็ตอนนั้นคนเขียนนะเขามาเที่ยวที่นี่พอดี เขาว่าของจริงอ่ะ สวยกว่าในปกนะ สวยจริง ไหนๆมาถึงนี่แล้วอ่ะ ก็ลองขึ้นไปดูของจริงดูนะ สวยจริง ว่าไง ผมจองตั๋วกลับไปแล้วอ่ะพี่ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ได้อันนี้ เปลี่ยนใจอยู่แล้วนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ที่จะได้เห็นแสงนั้นนะ พี่รู้นะว่าเดย์อยากไปอ่ะ หวานอ ร้า ยู่ น นะ ทวายไลท์อ่ะ เกาหัว ผมอยากรีบกลับบ้านนะพี่กลัวโดนแม่จับได้ เอาไว้คราวหลังแล้วกัน เดย์แน่ใจนะว่ามันจะมีคราวหลังอ่ะ โอ้พี่ หมอบอกเหลือเวลาอีกตั้ง3 เดือน ดูได้เป็น10 รอบอะไว้มาด้วยกันใหม่เนาะชื่นใจ เห็นน้อยลงไปอีกใช่ไหม เร็วกว่า3 เดือนอีกแล้ว คืบหนึ่งก็มองไม่เห็น เดย์เป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรอะผมง่วงแล้วอะนอนเถอะ โอ้ยตาย ฉันว่าเดี๋ยวหมอกต้องผิดกฎแน่ๆ แล้วกลับไปก็โดนไล่ออก แล้วเมื่อกี้เขาเกิดเรื่องเชฟไปแล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวก็ต้องไปเป็นเชฟ ฉันว่า
เป็นอะไรครับ นี่ไงเขาจะเกิดเรื่องเชฟมาทำไม แล้วก็ชวนไปทำที่ร้านอาหารด้วยถูกปะพรุ่งนี้ผมไปดูภูเขา Last Twilight ได้ไหมอะ เดี๋ยวเดินเข้าไปหน่อย จะมีวิน2 แถว นั่งเข้าไปในเมืองนะ ถึงแล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์ต่อไปอีกนิดนึงนะ ถ้าออกตอนนี้พี่ว่าก็น่าจะทันแสงสุดท้ายพอดีนะ งั้นพวกผมไปก่อนนะพี่ แล้วก็อย่าลืมทำกันบ้านด้วยอ่ะ ทำไปแล้ว เฮ้ย ดีพวกผมอยากอุ้มหลานไม่ไหวแล้วพี่ ไปดูผมแป๊บเดียว เออ เฮ้ย เดี๋ยวเอาของชำร่วยไปด้วยดิ อ๋อ นี่อ่ะ เฮ้ยจาน นี่มันของขวัญที่เดย์ให้พี่นี่ พี่เอามาคืนผมทำไม อ้าว ก็ของชำร่วยในงานแต่งพี่เนี่ย ก็คือเอาหนังสือพวกเนี้ยส่งต่อให้หมอแขกที่มา แล้วพี่ว่าไม่มีเล่มไหนอะจะเหมาะกับพวกน้องเท่าเล่มนี้แล้วแหละ ลองเอาไปเทียบดู จะได้รู้ว่าตรงปกจริงเปล่า ได้ครับพี่ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย แล้วก็ตอนลงรถอ่ะ อย่าลืมแวะเที่ยวถนนในเมืองเก่านะ แต่หลายที่ในหนังสือเนี่ย คนเขียนเขาก็ได้มาจากบ้านเรานี่แหละ ตำนานเล่าขานว่า แสงสุดท้ายบนยอดเขา Last Twilight มีฤทธิ์ชำระล้างคำสาปได้สารพัด เกือบหน้าจะจูบกันอยู่แล้วมันก็ต้องรถกระแทก มีจึงเดินทางรอนแรมไปหาพ่อมดตาทิพย์จงเดินไปสุดสายตาของข้า แล้วเจ้าจะเจอ Last Twilight เฮ้ย เจอแล้ว ตึกดวงตาเหมือนในหนังสือเลย จริงเหรอ เนี่ยอยู่ข้างหน้าเดย์เลยเดย์ยิ้ม1 2 3 ร้อยอ่ะ มาแล้ว มาถ่ายด้วยกัน ต้องอยู่ไหนอ่ะ ทางนี้1 2 3ลูกดิ้งนะ โอเค 1 2 3 น่ารัก 1 2 3 น่ารักเก่งจีนเก่า แต่การจะไปให้ถึงได้นั้น เจ้าต้องอาศัยแผนที่ เจ้าต้องมีความกล้าหาญเดี๋ยวเราจะเดินแยกออกไปนะ ซ้ายขวาก็เดินไปทางซ้ายด้วยทางขวาลองเดินดูจะทำได้ เชื่อพี่ไปและที่ขาดไม่ได้ คือความศรัทธา หวานอยู่นะ เห็นไหมที่บอกแล้วว่าเดย์ทำได้ เห็นไหมหลังเดินทาง7 วัน 7 คืน ข้าม7 คาบสมุทร มีก็ได้เจอเหล่านางเงือกใจดี มา ช่วย หา ชี้ นาง ทาง เงือกแล้ว จงเดินไปตามปลายหางของข้า จงไปสุดเส้นขอบฟ้า
ขึ้นแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ว่าเราโดนนางเงือกหลอกแล้ว ผิดด้านเข่าหรือเปล่า พาผมลงทางมาเนี่ย ไม่นะพี่ก็มาตามแผนที่ปกติอ่ะโอ้โหสัญญาณมือถือแม่งหายอีกเฮ้ยพี่ครับโทษครับ นี่ใช่เขาไปหาป่ะพี่ ใช่เนี่ยแต่ว่าเนี่ยเขาเวียกับ แล้วทางขึ้นมันอยู่ไหนวะพี่ เอาแล้วใจนงมาทางนี้ ปกติลูกมันคำไปทางนู้นอยู่อีกฝั่งนึงนู้น เอ้าขอบคุณครับพี่นี่ไปขึ้นเขาเออไป โอ้ปีว่าไม่ทันแล้วมันต้องออมไปอีกฝั่งนึงอันตราย โอเคงั้นแถวนี้มีที่พักไหมครับ ตรงเนี้ยนะน้อง ขอบคุณมากนะพี่ครับไม่ได้พี่ผมแย่เลยโอ้ย พี่เรากลับกันเลยดีไหม เฮ้ยเรามาถึงที่นี่แล้วเนี่ย ยังไงพรุ่งเนี้ยพี่ก็จะพาเดย์ไปดูแสงสุดท้ายให้ได้ ถึงขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะมองเห็นอะไรมากมายอะ ใครนะเพิ่งบอกพี่ไปเองว่าบางอย่างเนี่ยไม่ต้องใช้ตามอง เราก็มองเห็นมันได้หืมไปพักกัน ทำไมเสียงผีหลอกนั่นแหละ ทำไมผมรู้สึกว่าพี่ดูกุ๊กๆอะไรเนี่ย อืมบรรยากาศชวนคิดดีไม่ได้เลยดิ ใช่เหรอพี่พอผมมองไม่เห็นเนี่ย ก็กลายเป็นว่าผมไม่กลัวซะงั้นอะมาเดี๋ยวผมนำทางให้ อ่ะจะรับล่อกันอีกนานไหมพวกยู ที่นี่มีห้องว่างไหมพี่ กี่คืน คืนเดียวครับ 1,500มาจำ500 โอนได้ไหมพี่ เดี๋ยวเขาจะพาเงินสดอ่ะพี่คือพวกผมเปลี่ยนแผนกระทันหันนะเลยไม่ได้เตรียมเงินสดมา โอเค เฮ้ยพี่ เดี๋ยวดิ ว่า พี่ครับ ผมกำลังจะตาบอดอะผมอยากขึ้นไปดูแสงสุดท้ายบนภูเขาอะตามที่นิยายเล่มนี้เขียนไว้อะนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมแล้วก็ได้อะ มันอาจจะฟังดูละครไปหน่อย แต่ว่าผมพูดจริงนะพี่ ละครจ้ะ เดวิดเขาเคยมาพักอยู่ที่นี่ อืม เดวิดเหรอ คนเขียนนิยาย คนที่เขียนหนังสือ Last Twilight ไง อ่ะ ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ นี่ เห็นเปล่าเราไม่ได้โม้นะ เชื่อยัง จริงด้วยวะเดย์
เราชื่อเชอรี่ แล้วพวกยูอ่ะ ผมหมอกครับ นี่เดย์ สวัสดีครับ แพ็กฟรีจ้ะ thank you พอมากพี่ พี่เชอรี่ครับ พี่ไม่มีเป็นชีโอจริงๆเหรอพี่เชอ พี่ รี่ เชอรี่เคยเจอคุณเดวิดด้วยเหรอครับ ตอนนั้นน่ะคุณตาเราเขาเป็นคนดูแลที่นี่ ตาก็เล่าให้ฟังนะว่า ลูกสาวของเดวิดเขาจะตาบอดอะเดวิดเขาก็เลยพาลูกไปเที่ยวรอบโลกเลย ก่อนจะมาจบทริปที่เนี่ยบนภูเขาลูกนั้น นี่แสดงว่าภูเขาลูกนี้ก็คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเขียน Last Twilight เหรอครับ เราคิดว่าอย่างนั้นนะ เราว่าตัวมีในเรื่องอะคงจะเป็นลูกสาวเขานั่นแหละ โคตรเสียดายเลยพี่ เล่นลูกผมมีนะ หน้าสุดท้ายมันขาดไป ผมเลยไม่รู้ว่าตอนจบแม่งเป็นไงโคตรเซ็งเลย พี่มีเล่มหนึ่งเหรอ อย่าบอกอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราไปเก็บจานกันดีกว่า เฮ้ยพี่งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยนะ อ๋อ thank you thank you เดี๋ยวรอนี่นะนะพี่ ฉันก็ยังติดอยู่เพราะว่าพี่ถึงไม่มีเป็นชีแล้วเฉพาะเงินสด พี่ไม่มีเป็นชีโอนนะจ๊ะ มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเลย มันอินแหละเพลงเนี้ย บอกรักเธอรักเธอ พี่เขาร้องให้เราอะ แสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เซอร์ไพรส์นะเนี่ยนี่นอกจากเป็นนักแบดทีมชาติแล้ว ยังเป็นนักดนตรีอีกเหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมเล่นกีตาร์ให้คนหนึ่งฟัง ความจริง การที่เราได้มาที่เนี่ย เราก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างครั้งแรกด้วยกันนะทั้งเมาเรียนบนชายหาดนั่งรถพ่วงข้าง จะมีอย่างอื่นครั้งแรกอีกป่ะนะ ขนมเต้าคั่วเป็นอะไรกับแฟน โอ้โหเต้นอะไรกับแฟน อ่ะ ครั้งแรกต้องมีอย่างอื่นอีกแล้วแหละ มันต้องมีครั้งแรกอย่างอื่นด้วย คืนนี้มีอีกอย่างอะที่ผมอยากทำเป็นครั้งแรก กับพี่อะ ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ พี่ มีกล้า ผมขอเสื้อผมคืนได้ไหม จ้องตามีคอยมาเจอเดียวจะเพลอเกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สดสวยบังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ถึงสายลมและแสงดาวก็เหมือน นี่เสียงของน้องซีใช่ไหม บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหวไม่มีทางหนี้ได้เลย
ไม่ต้องคิดว่าทำไมถึงแบบตามองไม่เห็นแล้วทำได้นะ เพราะปกติเวลามีก็ปิดไฟอยู่แล้ว เวลามีอะไรเขาก็ปิดไฟอยู่แล้วเขาก็มองไม่เห็นอยู่แล้วแหละเขาก็ใช้แค่ความรู้สึก มันลุ้นๆดี รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริงเพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง ทำไมห้องนั้นไฟไม่ดับนะ หลับปุ๋ยเลย แอบมองผมเหรอเมื่อคืนเห็นกันทั้งตัวแล้วอ่ะยังต้องแอบอีกอ่ะ โอ้ย อย่างนี้ผมก็เสียเปรียบไปดิ ผมไม่เห็นอะไรของพี่เลย บางอย่างมันต้องใช้สายตาก็ได้เซ็ตใจรู้สึก อยากเห็นอีกรอบไหมล่ะ อย่านะ อย่า นี่เช้าแล้ว ความรู้สึกครั้งแรกเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเสมอ เหรอแน่ใจอ่ะมันจะมีแค่ครั้งเดียว โอ้ยแกมันน่าหอมมากเลยมันฟอดเข้าไป พี่เชอร์ขอบคุณมากนะครับ งั้นถ้าผมถึงกรุงเทพแล้วเนี่ย จะรีบส่งเงินกลับมาให้ โอ้ยสบายไม่เป็นไร แดดจัดเลยว่ะวันเนี้ยภาคใต้อะเนาะฝน8 แดด 4อะทำใจเผื่อไว้หน่อยแล้วกันนะ อะไรสักอย่างบอกผมว่า วันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะพี่ หนังสือ เล่มเนี้ยเดวิดเขาส่งมาให้ บูรณ์ แล้วพอดีเราอ่านจบแล้ว เอาไปสิ เดย์พี่เชอรี่เขาให้หนังสือลาสไวไลท์เรา เฮ้ย มีหน้าสุดท้ายด้วย แต่มีลายเซ็นเดวิด เดย์ พี่ ไม่เป็นไรครับสำคัญแบบเนี้ยพี่เก็บไว้เถอะเราเกรงใจ ใช่พี่ ฉีกให้ เฮ้ยพี่ ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ เอาไปเถอะเราว่ามันน่าจะสำคัญกับยูมากกว่า ขอบคุณนะครับพี่ลี่แล้วตอนจบมันแฮปปี้ไหม โอ้ย เอ้า จะมารู้ตอนจบก่อนก็ไม่สนุกดีวะเราไม่ให้แล้วไปตามหาตอนต่อไป พี่ เอาครับ เอาครับ เดี๋ยวผมเก็บให้อย่างดีเลยพี่ ชวนนะเว้ย ชูพี่ผมตามหามานานนะครับ จะมาให้สปสปอยเลยวะ งั้นผมไปก่อน เดี๋ยวว่ายังไงส่งข่าวกลับมานะครับพี่ จ้าเดินทางดี ครับ ๆ จ้าเทคแคร์ เดี๋ยวส่งข่าวกลับมานะค จ้า รับ thank you นะ
แต่ในหนังสือเนี่ยรู้ไม่เท่าไหร่นะพอของจริงเนี่ย มันตึกประมาณ40 ชั้นเลย พี่ว่าเราบ้าปะที่เราทำอยู่เนี่ย บ้า แต่ถ้าบ้าแล้วเนี่ย ไม่เห็นท้องฟ้าสวยๆนะ ก็ให้มันรู้ไป ไปไหม ไป จะเห็นไหมอ่ะกลัวไม่เห็นมากเลยอ่ะภาคใต้นี่คือฟ้าเปลี่ยนเร็วมาก ไหวไหมหายใจเข้าลึกๆนะ ฉันงงว่าขึ้นไปตอนทวายไลท์แล้วตอนลงจะลงยังไงมันไม่มืดหรอ เพราะมันแบบไม่มีทางขึ้นเป็นกิจลักษณะอย่างเงี้ยมันลำบากอยู่นะแต่ที่สำคัญต้องชมกองถ่ายจ้ะที่ยกกองกันขึ้นไปได้ ไม่มีที่พักด้วย ถ้าถ่ายไม่จบก็คือไม่ต้องลงมา ไหวอยู่ตรงนี้มีขอนไม้อะนั่งพักก่อน เฮ้ย ไม่เป็นไร ไปกันต่อเถอะอย่าไม่ทัน เฮ้ยพักแป๊บเดียว กินน้ำก่อน เอ๊ะพี่เปิดนะครับ วันนี้มีสัญญาณมือถือเลยอ่ะ เดี๋ยวรอนี่นะ เดี๋ยวพี่มา ครับพี่นาย มึงอยู่ไหนเนี่ย คืนนี้แม่เขาจะกลับมาแล้วนะ ผมขอแค่วันนี้อีกวันหนึ่งนะพี่ มึงจะบ้าไอ้หมอก มึงรีบพายเดย์กลับมาเลย ผมทำไม่ได้จริงๆครับ มึงรู้ตัวไม่ได้มึงทำอะไรอยู่ ฉันว่าแล้วกลับไปโดนไล่ออก ชัวร์ ไม่มีไร ไปเป็นเชฟ พอใจผมมาเฉยๆอ่ะ พ่อพี่ไอ้ไหนมันโทรตามใช่ปะกลับกันเถอะ ค่อยมาใหม่วันหลังแล้วกัน เดี๋ยวก็พอเถอะ อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะ ว่า ตาเดี๋ยวก็จะไม่ไหวแล้วใช่ปะ อืม ที่เปลี่ยนใจมาที่เนี่ย ตาก็เริ่มมองไม่เห็นแล้ว ก็ตั้งแต่วันที่เจอพ่อเนี่ย ตาผมก็ค่อยๆแย่ลง จนตอนเนี้ย แค่คืบนึงเนี่ย ผมก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทันขึ้นไปบนนั้นไหมอะพี่ แม่ผมจะกลับมาแล้วอ่ะ ผมไม่อยากทำให้วันพรุ่งนี้พี่ต้องลำบากนะ เดสำหรับพี่อ่ะไม่มีแค่วันนี้เท่านั้นเว้ย ฉันก็ไม่ยอมเดี๋ยวทั้งสิ้นแล้วแหละโดนไล่ออกแน่นอน ถ้าดูจากนิสัยแม่แล้ว โอ้ยพี่หมอกจะดีอะไรขนาดนี้เนี่ยคือเป็นห่วงมากเดี๋ยวเกลี่ยทางไม่ให้น้องสะดุดเฮ้ย พี่รู้ไหมทำไมพี่อ้นไล่ผมอ่าน Last Twilight อะ ทำไมอ่ะ ผมก็เหมือนกับมีนี่แหละพอจะเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ปล่อยให้โลกค่อยๆลืมผมไปจนมีพี่โผล่เข้ามา
พาผมออกจากห้อง ผมยังได้รู้สึกว่า มีคนเห็นผมอีกครั้งหนึ่ง ทั้งฉุดกระชากลากดึงเนี่ย คนได้ยอมออกมา แปลกเนาะทั้งที่กำลังจะตาบอดเนี่ย แต่กลับรู้สึกว่า ผมเพิ่งจะได้เห็นโลกใบนี้ชัดๆ ได้เห็นแสงแดดกระทบหน้า ได้เห็นลมเย็นๆ ได้เห็นกลิ่นดอกไม้หอมๆ ได้เห็นทุกๆอย่าง ชัดขึ้น เสียดายเนาะ ปกติมีตาเราไม่ได้เคยเห็นพวกนี้ มั เลย เร็วกว่านี้ เดย์จะไปเสียดายทำไม ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะ ที่พี่อยากให้เดย์ได้เห็นนะแต่อย่างน้อยวันเนี้ยเดย์ต้องได้เห็นลาทวายไลท์ไปต่อไหม เราก็ไม่เคยได้กลิ่นได้เห็นดอกไม้ ได้เห็นลมเย็นๆได้เห็นแสงแดดเพราะเราคิดว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ เราแค่อยากจะมองเห็นในสิ่งที่เราอยากเห็นเท่านั้นเองชอบเรื่องนี้เนาะอันตรายมากนะเนี่ยแล้วสมมติขาลงยังไงอะไรเนี่ยลงยากนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย ถึงแล้วอ่ะพี่ ถึงแล้ว แต่ฟ้ายังปิดอยู่เลยอะเรามีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนแสงสุดท้ายจะหมด งั้นเรามาลุ้นกัน งั้นระหว่างเรารอเนี่ย อ่านตอนจบให้ฟังหน่อยดิ Last Twilight ปัดฉิมบท ในที่สุด มีก็มาถึงยอดเขา Last Twilight ที่ซึ่งแสงสุดท้าย จะคลายสิ้นทุกคำสาปร้าย แสงสีส้มโอบกอดมีอย่างแผ่วเบา คำสาปในตัวมี ค่อยๆถูกชะล้างไปจนหมดสิ้นพร้อมๆกับร่างกายของมีที่เปลี่ยนไปเป็นหินทีละน้อย ฮะ ในที่สุด มีก็กลายเป็นรูปปั้น อยู่เฝ้ามองแสงสุดท้ายอย่างมีความสุขไปตลอดกาล เฮ้ย จบแบบนี้เลยเหรอ ทำไมจบแบบนี้วะ ผมจะรู้ไหมพี่ก็ต้องไปถามเดวิดอะ วันนั้นภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันแย่ขนาดไหนวะ ถึงแต่งตอนจบมาได้แบบช็อตขนาดเนี้ย ไม่ภาพ ว่านะ ต้องสวยมากจนไม่อยากไปไหนอีกแล้ว จบแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน มีจะได้ไม่มีวันหายไป นี่จะอยู่ตรงนั้นตลอด สิ่งที่เดวิดเห็นวันนั้นเนี่ย อาจจะสวยมาก น่าจะสวยมากๆแน่จนเขาคิดว่า เขาไม่ต้องพาลูกไปตามหาอะไรอีกต่อไปแล้วอะ เวอร์แล้วเดย์อะไรที่สวยขนาดนั้นบนโลกใบเนี้ยไม่มีอยู่จริงหรอก มีสิ โมเมนต์ที่มันดีอะ ๆมันก็ดีแบบนั้นแหละ จนรู้สึกว่า ให้อยู่ตรงนี้ตลอดไปเลย ผมเพิ่งเข้าใจ เ
แต่เดย์ต้องได้เห็นอะไรที่ดีกว่านี้ เฮ้ย นี่พวกกูอุตส่าห์ขึ้นมาแทบตายนะเว้ย ให้กูได้น้องฟ้าดูสวยหน่อยอ่ะ ไม่ได้เหรอวะ กูขอแค่วันนี้วันเดียว ให้กูไม่ได้เหรอ ในท้องฟ้าสวยๆที่พี่ว่าเนี่ย มันเป็นแบบไหนอะ อย่างน้อยก็ต้องสวยกว่านี้ป่าวะ สวยแค่ไหนล่ะ ยังไงล่ะ อธิบายให้ผมฟังหน่อยสิ ท้องฟ้าเป็นสีส้ม มั้ง แล้วก็มีดวงอาทิตย์กลมๆอยู่ตรงกลาง มีเมฆสวยๆล้อมรอบ ถ้ามีลุงด้วยก็คงจะดีอะ งั้นผมเห็นมันแล้วหรือเปล่า ผมเห็นมันแล้วมันสวยอย่างที่พี่ว่าจริง เดย์ที่พี่เห็นตอนเนี้ยมีแต่เมฆสีเทา ๆลองดูดีๆสิ นี่ไง ท้องฟ้ากำลังไล่สีจากสีแดง เป็นส้ม เป็นเหลือง แล้วก็มีพระอาทิตย์แอบอยู่ตรงเส้นขอบฟ้า ส่องแสงสะท้อนรอบๆเมฆคลื่นทะเลเลยนะ ใช้ใจมองเป็นสิ่งที่อยากเห็น พี่เห็นแล้ว มันสวยอย่างที่เดย์บอกจริงอะ ได้เห็นทุกอย่างที่อยากเห็นแล้วเนาะ ยังเหลือภาพสุดท้าย ภาพของพี่เหรอ นี่พี่ยิ้มอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ยิ้มร้องไห้ โกหกผมดิ ไม่เป็นไรเธอแม้ทุกอย่างที่ฝันไว้ด้วยกันไม่เป็นเหมือนที่ฝันฉันเข้าใจคำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจแค่ได้ทำความรู้สึกนี้เอาไว้ นี่แหละ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจจะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน ใจร้ายไปอะ ภาพสุดท้ายที่
ที่สุด มีก็กลายเป็นรูปปั้นอยู่เฝ้ามองแสงสุดท้ายอย่างมีความสุขไปตลอดกาล สมพนัสชัยวิมล ผมตาบอดสนิทแล้วใช่ไหมครับหมอ หมอเสียใจด้วยนะ ฉันว่าเธอล้ำเส้นลูกฉันมากเกินไปละ ผมขอลาออกครับ สำหรับเดย์อะเขาไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงคนหนึ่ง เขาเป็นมากกว่านั้น ไม่หวานเลยนะเราอะ มึงมาสมัครงานที่ร้านกูดิ พี่เขาหาว่าบัวอยู่นะ สงสัยผมจะมาผิดร้านแน่เลยอะ มาไม่ผิดร้านหรอก ผมจองโต๊ะสุดพิเศษไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วเชิญด้านใน โดนไล่ออกจริงด้วย สุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพเธอจะจำไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงามฉันจะจำเธอในใจ ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันของเธอจะจำไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงามฉันจะจำเธอในใจ ยังไม่พร้อมจะรีแคปขอเบรกด้วยการฟังเพลงก่อนสักภาคสุดท้ายก่อนแล้วกันนะ ไม่เป็นไร ฉันก็แค่ต้องเข้าใจ ไม่เป็นไรเธอแม้ทุกอย่างที่ฝันไว้ด้วยกันไม่เป็นเหมือนที่ฝันฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจเอื้อนสำหรับ คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจแค่ได้ทำความรู้สึกนี้เอาไว้ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจจะไม่ลืมเลยเราแค่รักกันแค่ไหนภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันของเธอจะจำไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงามฉันจะจำเธอในใจ ภาพของเธอจะไม่ปล่อยหายไป เสียงของเธอจะยังคงดังในหัวใจแม้พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปคำว่ารักคงไม่หายไปตามเวลา คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจแค่ได้ทำความรู้สึกนี้เอาไว้ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจจะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหนภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันของเธอจะจำไว้
แค่ไหนก็ยังสวยงามฉันจะจำเธอในใจภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมา บิลลี่มันเสียงดีมาก ฉันของเธอจะจำเอาไว้แล้วนานสักแค่ไหนก็ยังสวยงามฉันจะจำเธอในใจ วิลเลียมจักรพรรดิอ่ะมาเรามา recap กันดีกว่านะครับผมสำหรับเรามันดีมากนะ แต่เราจะมองอีกมุมหนึ่งเผื่อไว้ด้วยละกันนะครับผมก็คือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องเนี้ยถ้ามองเป็นเส้นแบบ simple line นะครับผมเส้นเดียวๆเลยเรื่องค่อนข้างจะเล่าอย่างตรงไปตรงมาแต่เราเชื่อว่าถ้าคนที่มองเป็นเส้นเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าไปทัชกับความรู้สึกของตัวละครขนาดนั้นในเมื่อเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนเรารู้สึกว่าที่เราร้องไห้เมื่อกี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆเราเป็นคนร้องไห้ยากนะครับดูซีรีส์ไม่ได้ร้องไห้ง่ายเลยถ้าจะร้องไห้ก็คือมีอยู่ไม่กี่ประเด็นเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คุณพ่อนี่เกือบจะร้องไห้ไปนิดนึงแล้วแต่คือเรื่องเนี้ยต้องยกเลยว่าทำไมแบบอยู่ดีก็แบบมันร้องไห้มากเพราะรู้สึกว่าเราชอบที่มาที่ไปที่คุณพี่ออฟเขาใส่มาเพราะรู้สึกว่าที่เราเดาเรื่องออกเพราะอะไรไหมเพราะว่าทุกๆครั้งที่เขามีการพูดอะไรบางอย่างออกมามันจะต้องมีเหตุผลในการที่พูดประโยชน์นั้นออกมาเพื่อนำไปสู่เรื่องที่จะเกิดต่อไปมันทำให้เดาเรื่องออกแล้วพอเราเห็นเรื่องก่อนเราเดาเรื่องออกเนี่ยมันก็เห็นภาพแล้วว่ามันจะเป็นประมาณไหนสิ่งที่ทำให้เราร้องไห้ก็คือว่าเรารู้สึกว่าตัวละครมันไม่เดินแค่เส้นเดียวแต่เราเห็นเส้นเรื่องอื่นของตัวละครที่มันเกิดพร้อมๆกันไปด้วยแล้วมันก็ขมุกขมัวอยู่แบบนั้นแล้วมันก็เป็นบรรยากาศที่ความรู้สึกคือแบบถ้าเราเป็นเขาอยู่ตรงนั้นน่ะมันคงเป็นโมเมนต์ที่เราร้องไห้ไปพร้อมกับตัวละครเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือเราชอบที่เรารู้สึกว่าตัวละครถึงจุดๆเนี้ยที่เป็นภาพสุดท้ายของเดย์เนี่ยมันเป็นวันที่มันไม่ใช่แค่วันที่เดย์เห็นภาพสุดท้ายอย่างเดียวแต่มันเป็นวันที่ตัวละครอย่างหมอกอ่ะก็อยู่ในโลกเดียวของเดย์เหมือนกันคือสำหรับเรารู้สึกว่าเราอินกับมันมากๆเพราะว่าเราไม่ได้มองแค่เดย์จะตาบอดนะเดย์จะมองไม่เห็นนะแต่เรากำลังคิดแทนว่าถ้าเราเป็นหมอกอยู่ตรงนั้นน่ะเราจะรู้สึกแบบไหนถ้าเราอยากเห็นโลกแบบที่เดย์เห็นน่ะเราจะรู้สึกแบบไหนถ้าเราเป็นเดย์ล่ะแล้วเราเห็นโลกแบบที่เดย์เห็นอยู่ตอนเนี้ยเราจะรู้สึกแบบไหนพอเราคิดหลายๆมุมพร้อมๆกันน่ะเมื่อกี้มันก็เลยแบบพังพรูหมดเลยเพราะเรารู้สึกว่าในมุมของหมอกคนที่ดูแลเดย์มาตลอดเนี่ยเขายอมแลกทุกอย่างเพื่อให้เดย์ได้เห็นแสงสุดท้ายตามที่ตั้งใจไว้ยอมแลกรู้แหละว่ามันคงมีโอกาสที่จะเสี่ยงตามตัวอย่างก็คือคงโดนไล่ออกนะฮะเพราะถือว่าล้ำเส้นมากจนเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเอาเดย์กลับบ้านไม่ตรงเวลาเพราะฉะนั้นเขาก็ยอมแลกทุกอย่างเหมือนกันเพื่อให้เดย์ได้เห็นสิ่งนั้นแต่สิ่งที่เขายอมแลกไปเนี่ยทุกอย่างที่เขาทุ่มเทมาเนี่ยเพื่อวันนี้เพื่อวันที่เขาขอเป็นภาพสุดท้ายของเดย์เขาหวังว่าให้ท้องฟ้ามันสวยมากเขาอยากจะให้เป็นของขวัญที่เดย์จะได้เห็นว่าท้องฟ้ามันสวยแค่ไหนแต่สุดท้ายเนี่ยเดย์มองไม่เห็นหรอกว่าท้องฟ้าเป็นแบบไหนเขาต่อให้เขาพาขึ้นไปต่อให้ท้องฟ้ามันสวยแค่ไหนอ่ะความสวยตรงหน้ามันอยู่ที่หมอกบรรยายทั้งที่ผ่านมาตลอดทั้ง EP เนี่ยที่เขาขับรถพาไปดูนู่นดูนี่เดย์เขาก็จะตาบอดจนถึงแบบมองไม่เห็นแล้วอ่ะทุกอย่างที่เขาพูดว่าตึกดวงตาถนนแบบนี้ทางเดินแบบนั้นมีภาพอยู่อย่างนั้นมีภาพอยู่แบบนี้ทุกอย่างที่เดย์เห็นเดย์จินตนาการจากสิ่งที่หมอกพูด
เพราะฉะนั้นวันนี้หมอกเข้าใจแล้วว่าเดย์มองไม่เห็นอะไรหรอกความงามที่หมอกจินตนาการไว้ฝันไว้อะแค่หมอกคิดแค่หมอกฝันแค่หมอกบรรยายทุกอย่างที่หมอกพูดนั่นคือสิ่งที่เดย์เห็นพูดเลยเขาจะร้องไห้เพราะฉะนั้นซีนนั้นมันคือแอทแทกเรามากๆตัวที่เขาถามว่าและท้องฟ้าที่สวยอ่ะในมุมของพี่เป็นแบบไหนซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอะนะแต่เขารู้ว่ามันต้องเป็นฟ้าสีส้มพระอาทิตย์ขึ้นตรงกลางมีรุ้งอยู่รอบๆแสงสาดทั่วท้องฟ้าก้อนเมฆรอบลายล้อมดวงอาทิตย์แบบสวยๆสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดมันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเดย์ที่กำลังคิดตามอยู่ว่าความสวยเป็นแบบนั้นนี่เองก่อนที่เขาจะคิดตามได้เนี่ยเขาสัมผัสมาแล้วเขาบอกเขาได้กลิ่นแดดเขาได้กลิ่นพระอาทิตย์ตกเขาได้กลิ่นของดอกไม้เขาได้กลิ่นของสายลมนั่นคือช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาฝึกจินตนาการภาพที่มันสวยงามเอาไว้แล้วแม้เขาจะมองไม่เห็นก็ตามการมองเห็นเขา 20% มาตลอดนะฮะไม่ว่าเขาจะดูพระอาทิตย์ตกเขารับรู้จากแสงแดดอุ่นๆเขาได้ยินเสียงคลื่นที่มันกระทบฝั่งเขาได้ยินเขาได้ยินเสียงลมและได้กลิ่นของแบบลมสัมผัสได้ถึงสายลมแล้วเขาก็จินตนาการเป็นภาพออกมาในหัวของเขาจริงๆเรื่องแบบนี้มันซิมเปิลมากถ้าเทียบกับการเราอ่านนิยายเวลาเราอ่านนิยายอะครับภาพที่เราสร้างมาในหัวมันโคตรสวยเลยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามที่คนในนิยายเขาบรรยายไว้สิ่งที่เดย์ทำก็ไม่ต่างกันเลยฮะเรามองไม่เห็นภาพนั้นแต่เขาจินตนาการไว้แบบนั้นว่ามันสวยงามแค่ไหนจากการสัมผัสจากการเข้าใจจากการสร้างมโนภาพแล้วพอมันเกิดขึ้นกับภาพสุดท้ายที่หมอกเขาได้พูดไปหมอกเขาได้ตระหนักแล้วว่าที่ผ่านมาทั้งหมดมันไม่ใช่แค่สิ่งที่หมอกมันไม่ใช่สิ่งที่เดย์เห็นมันคือสิ่งที่หมอกตั้งใจพูดต่างหากว่ามันคืออะไรความสวยงามมันอยู่ที่ว่าเขาเชื่อใจใครและเขาเชื่อในสิ่งที่หมอพูดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพอหมอพูดประโยคสุดท้ายไปแล้วเขาบอกนี่ไงผมเห็นแล้วท้องฟ้าเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้มันคือแบบนั่นคือสิ่งที่เขาเห็นแล้วเรื่องได้ฉายออกมาว่าภาพในหัวของเดย์เป็นแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเห็นภาพในหัวของเดย์เลยว่าเป็นแบบไหนถูกไหมครับแล้วตอนที่เรื่องมันแอทแทกเราเพราะว่าเราเข้าไปนั่งเป็นตัวเดย์อยู่ตรงนั้นว่าถ้าเรานึกตามหมอพูดแล้วเราสร้างภาพในหัวของเรามันจะเป็นแบบไหนเราเลยเข้าใจเดย์มากว่าคือภาพมันเป็นแบบนี้แหละมันไม่อยากจะมองเห็นหรอกมันได้แค่จินตนาการว่าภาพมันจะเป็นแบบไหนแล้วหมอกลองหลับตาดูแล้วหมอกใช้จินตนาการหมอกก็จะเห็นภาพแบบเดียวกันที่เดย์มองเห็นเพราะฉะนั้นน่ะมันคือการบอกว่านอกจาก Last Twilight แล้วที่บอกว่าเป็นเดย์เชื่อมกับไนท์เนี่ยมันคือการที่พระอาทิตย์มันจดกับผืนดินเนาะหมอกที่มันเคยบังอยู่มันก็หายไปวันเนี้ยหมอกกับเดย์มันได้เจอกันแล้วมันได้เห็นโลกแบบเดียวกันแล้วหมอกเขาเป็นคนที่สายตาที่เขาเห็นโลกแบบหนึ่งเดย์เขาเห็นโลกแบบหนึ่งวันเนี้ยหมอกได้เห็นโลกในแบบที่เดย์เห็นแล้วเพราะมันโลกที่มันเกิดจากความรู้สึกโลกที่เกิดจากความที่คิดและจินตนาการยังพอภาพสุดท้ายมันออกมาเป็นแบบมันคือภาพสุดท้ายที่สองคนเห็นตรงกันนะฮะเวลาเราจะจำเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งแต่ภาพสุดท้ายมันต้องเป็นภาพสุดท้ายที่น่าจดจำเนาะแล้วเป็นภาพสุดท้ายที่มันเป็นเรื่องเดียวกันซึ่งวันเนี้ยภาพสุดท้ายมันเป็นเรื่องที่ทั้งเดย์และหมอกเห็นเป็นภาพเดียวกันนั่นคือLast Twilight ที่สวยงามอยู่ตรงหน้าแล้วภาพสุดท้ายจริงๆของสำหรับเดย์มันไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเหมือนที่หมอกเห็นเหมือนเขาแล้วนะแต่มันคือการเห็นกันและกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วการที่เดย์พยายามจะมองหาหมอกเป็นครั้งสุดท้ายนั่นคือภาพสุดท้ายแล้วมันดับลงปุ๊บพอดีมันคือแบบนี่แหละคือสิ่งสุดท้ายที่อยากเห็นความสวยงามของหน้าพี่ซึ่งมันแทนคือคนที่ฉันอยู่ด้วยความรักที่ฉันอยู่ตรงนี้ด้วยสิ่งที่อยากจดจำที่สุดคือคนที่ฉันรักที่สุดอย่างน้อยฉันได้รู้ว่าฉันมีความรักอย่างน้อยฉันรู้ว่าฉันเคยมีครั้งแรกกับใครอย่างน้อยฉันรู้ว่าฉันเคยมีอะไรกับใครอย่างน้อยฉันรู้ว่าฉันมีคนที่ห่วงและดูแลฉันอยู่มันมีค่ามากนะสำหรับคนที่กำลังจะมองไม่เห็นนะมันเหมือนกับอย่างน้อยฉันได้เคยทำหลายๆอย่างมาแล้วกับคนที่ฉันรักมันอาจจะมีค่ากับการที่เหมือนกับแบบคนบางคนที่โสดตลอดชีวิตแล้วเหมือนกับแบบฉันไม่เคยมีความรักเลยก็ได้ฉันอยากจะมีความรักดูสักครั้งหนึ่งมันเป็นฟีลแบบนั้นแล้วความรู้สึกคือ
พอหมอกเขารับรู้ถึงอารมณ์ของเดย์ตรงนั้นว่านอกจากฉันเห็นภาพเดียวกันกับเดย์แล้วฉันก็ยังเป็นภาพสุดท้ายที่เดย์อยากเห็นด้วยหมอก็เลยแบบน้ำตาไหลแล้วก็พยายามจะฝืนยิ้มนะว่าฉันยิ้มอยู่นะฉันมีความสุขอยู่แต่เดย์เขาก็รับรู้แหละว่ามันไม่ใช่รอยยิ้มใช่ไหมมันเป็นภาพที่แบบเนยน้ำตาไหลแต่อย่างน้อยอย่าโกหกผมเลยพี่รู้สึกอะไรอยู่พี่บอกมามันก็เลยเป็นภาพสุดท้ายที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันไม่จำเป็นแล้วว่าภาพสุดท้ายนั้นคืออะไรจะหน้ามองไม่น่ามองจะเป็นความสุขหรือไม่ความสุขแต่อย่างน้อยฉันรู้แล้วว่าคนตรงหน้าที่ฉันรักเป็นภาพสุดท้ายของฉันแล้วพอคิดแบบเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าโหพอเราคิดจบตั้งแต่ในหัวเราแล้วแล้วพอดูมันแบบมันพลั้งพลูไปตามกับตัวละครเลยแบบเราเข้าใจตัวละครมากๆรู้สึกว่าโหแบบเป็นเราในจังหวะนั้นน่ะมันก็คงร้องไห้เนาะเพราะเราพาคนนึงไปเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่เขาอยากเห็นเรียบร้อยแล้วพูดไปก็จะร้องไห้โอเคทีนี้ความรู้สึกของเราคือแต่ถ้าสมมุติเรามองถ้าเราไม่ได้มองไปถึงตัวละครแบบนั้นเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้นะมันอาจจะรู้สึกแค่ว่าโอเคฉันเข้าใจความรู้สึกของพวกเธอนะฉันสงสารพวกเธอนะมันจะเป็นความสงสารแทนว่าสงสารตัวละครแทนแต่เมื่อกี้ที่เราร้องไห้เราไม่ได้ร้องไห้เพราะเราสงสารตัวละครนะแต่เราร้องไห้เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นมันคงรู้สึกไม่ต่างกับกับหมอกตอนนั้นหรอกโอเคซึ่ง ถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคมากเพราะว่าพี่ออฟเขาไล่เรียงลำดับเรื่องมาได้ดีครับผมจะถามว่ามันพีคแบบที่เราต้องการไหมมันก็ยังไม่ขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่ภาพที่มันออกมามันคือภาพที่มันจินตนาการเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนดูเหมือนคนดูมันต้องคิดต่อหรือคนดูมันต้องคิดตามนิดนึงมันไม่เหมือนกับแบบโหจบด้วยภาพที่สวยๆแบบไม่ต้องคิดตามเลยนี่คือภาพที่คนดูเห็นไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นมันกลายเป็นภาพที่ก็แค่ท้องฟ้าธรรมดาแล้วสุดท้ายก็แค่ท้องฟ้าจินตนาการมันถ้ามันไม่ได้คิดตามตัวละครมันจะแบบมันก็จะไม่ได้รู้สึกไปพร้อมๆกับสิ่งที่ตัวละครรู้สึกเนาะมันก็อาจจะไม่อินได้ตรงนี้ที่เรากังวลนะต้องถามความเห็นทุกคนแล้วกันว่าดูแล้วฉากนี้รู้สึกแบบไหนแต่ถ้าสำหรับเรารู้สึกว่าเขาไต่ระดับมาดีมากแล้วถึงจุดนี้มันพีคมากเพราะมันครบทุกองค์แล้วมันครบทุกเรื่องเลยเขาเปิดมา EP ด้วยความที่พูดถึงพ่อก่อนประเด็นของพ่อปัญหาที่เราเดาไว้เนาะว่าถูกต้องด้วยว่ารถที่มันชนตอนแรกคิดว่าไนท์เป็นคนขับซะอีกแล้วก็ทำให้เดย์เขาเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่เดย์เป็นคนขับเองแล้วเดย์เป็นคนประมาทเองและไนท์ก็เป็นคนที่เหมือนเป็นต้นเหตุเพราะว่าที่ทำให้เดย์ประมาทเพราะเพื่อนมันแต่หาทิชชู่หาถุงอ้วกอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือรถชนจอประสาทมีปัญหาซึ่งจริงๆเราว่าเดย์รู้ตัวนะว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะเขานั่นแหละไม่ใช่เพราะไนท์เลยแต่เขาแค่รู้สึกว่าไนท์มันทำตัวน่ารักขึ้นทำตัวดีขึ้นโดยเขามองในแง่ลบคือเขาแค่ไม่เชื่อว่าพี่เขาจะเป็นคนดีได้ถามว่ามีแบบนี้ไหมมีเพราะเราไม่เชื่อว่าคนคนนึงจะเปลี่ยนได้ยิ่งเราตาบอดเราไม่เห็นการกระทำเราก็คิดทุกอย่างจากจินตนาการของเราเนาะเราก็มองว่ามันต้องหน้าเฟกแน่ๆเลยมันต้องเล่นละครแน่ๆเลยเพราะเราไม่เห็นภาษากายของเขานี่คือสิ่งที่เขาพลาดไปทำให้เขาไม่ได้เชื่อในตัวไหนแต่สิ่งที่พ่อเขาพูดกับเขาอยากมาเจอพ่อเพราะเขารู้สึกว่าพ่อคงจะรู้อะไรมากกว่าที่เขารู้แล้วเขาก็อยากจะฟังความรู้สึกพ่อเหมือนกันว่าพ่อรู้สึกแบบไหนเพื่ออีกอย่างหนึ่งคือเพื่อฟังและให้อภัยเพื่อฟังและเข้าใจตัวพ่อด้วยว่าที่ผ่านมาทิ้งพวกเขาไปทำไมซึ่งพ่อก็อธิบายไว้ดีมากๆในเรื่องของการที่แบบพ่อรู้สึกผิดเสมอไม่รู้ว่าทุกคนจะให้อภัยหรือเปล่าแต่อย่างน้อยความรู้สึกผิดเนี่ยมันติดตัวเสมอเราชอบมากๆเลยเพราะเป็นการเทียบเคียงความรู้สึกไหนมากมันทำให้ตัวละครอย่างเดย์เข้าใจไนท์ทันทีเลยผ่านความรู้สึกของพ่อแม้ตัวของเดย์บอกว่าไม่มีทางให้อภัยแน่นอนผมรู้สึกเลยว่าเขาแบบเฟกผมรู้สึกเขาสร้างภาพผมจะไม่ให้อภัยเขาแต่สิ่งที่พ่อรับรู้มาจากตัวของไนท์ในการที่โทรมาร้องไห้กับพ่อผมรู้สึกผิดไปแล้วผมปรับตัวให้มันดีขึ้นแล้วนั่นคือภาพที่คนดูอย่างเราเห็นเนาะซึ่งเดย์ไม่ได้เห็นแต่ประโยคที่เดย์มันสะกิดแล้วมันรู้สึกขึ้นมาทันทีคือประโยคที่พ่อพูดว่าพ่อไม่รู้หรอกว่าใครจะให้อภัยใครไม่ให้อภัยเหมือนที่พ่อเคยโดนมาแต่พ่อรู้แค่ว่าคนที่ทำผิดมันจะรู้สึกผิดไปตลอดมันจะรู้สึกว่าไม่ได้ให้ไม่ต้องการให้อภัยไปตลอดชีวิตเป็นเหมือนตราบาปไปตลอดชีวิตซึ่งมันเกิดขึ้นกับไนท์เหมือนกันแต่มันในมุมที่คนดูอย่างเรารู้แต่แค่ตัวละครไม่รู้และเดย์ก็สะอึกขึ้นมา
แล้วก็รู้สึกว่าฉันอาจจะมองมุมอื่นที่ฉันมองไม่เห็นฉันมองผิดไปก็ได้แล้วพอจับหน้าพ่อความรู้สึกคือเหมือนเขาอยากให้อภัยพ่อแหละเขารู้สึกว่าพ่อก็คงไม่ได้โอกาสติดต่อจริงๆด้วยเขาก็คงเข้าใจแม่นะว่าแม่คงจะแบบหายไปแล้วคงไม่ติดต่อพ่อเลยเหมือนกันมันทำให้มันขาดการติดต่อกันไปแต่เขามาหาพ่อในวันที่เขามองไม่เห็นแล้วเขาอยากจะรู้ว่าพ่อเป็นยังไงก็เป็นการถามไถ่กันซึ่งจังหวะนั้นนะครับรู้สึกว่า1มันเคลียร์ปมของไนท์ไปในตัวมันทำให้ตัวของเดย์เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการที่สุดในชีวิตมันไม่ใช่การผูกติดอยู่กับใครหรือการยึดติดอยู่กับอะไรมันอยู่ที่ว่าวันนี้เขาต้องการอะไรเขามีความสุขเพราะอะไรถ้าตาเขาบอดไปแล้วจริงๆเขาจะมีความสุขได้ยังไงเรารู้สึกว่าเขาเริ่มเข้าใจในการมุมมองของชีวิตมากขึ้นแล้วพอมันไปเข้าใจสุดคือตอนพีคคือเรื่องของมีบนยอดเขาเวหาว่าสุดท้ายตอนจบเนี่ยมีโดนลาสไวไลท์เข้าไปแต่ร่างไม่หายจากการแบบเป็นร่างเหมือนกับร่างที่เหมือนกับเขาบอกว่ามีเหมือนกับไม่มีใครมองเห็นใช่ไหมคำสาปไม่ได้หายไปแต่เขากลับกลายเป็นหินและมองเห็นภาพที่สวยงามไปตลอดซึ่งเราก็เข้าใจเดวิดในจังหวะนั้นทำให้เราร้องไห้เหมือนกันว่าบางครั้งคนเราอะคะเราก็อยากสต็อปโมเมนต์บางโมเมนต์ให้มันหมุนอยู่อย่างนั้นไม่พอบางครั้งเราก็อยากจะอยู่ตรงนั้นไปตลอดกาลเลยเพราะเรารู้สึกแค่ว่าภาพที่เราเห็นตรงนั้นคือสวยที่สุดแล้วก็ได้งั้นสิ่งที่เดวิดเห็นเป็นสิ่งที่เป็นภาพที่สวยที่สุดในชีวิตเขาแล้วก็ได้รู้สึกว่าเขาอยากสต็อปทุกอย่างไว้ตรงนี้ไม่ได้แต่แทนการที่มีโดนสาปให้กลายเป็นหินเพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าพอมันพูดแบบเนี้ยมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วว่าตัวละครอย่างเดย์พอมันได้คลายปมกับพี่ชายตัวเองไปในความรู้สึกมันได้ไล่ตามสิ่งที่อยู่ในลาสต์ทไวไลท์มันได้รู้แล้วว่าเขาอยู่กับใครและมีความสุขมีคนที่อยู่ข้างๆเขาถ้าไม่มีพี่หมอกมาเขาคงไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เขาคงไม่รู้สึกว่าเขาได้มีความรักเขาคงไม่กล้าออกมาข้างนอกพี่หมอกมันเป็นคนที่ฉุดเขาออกมาข้างนอกเป็นเหมือนเงาที่พาเขาออกมาเดินโลดเล่นอยู่ข้างนอกพามีออกมา และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องพยายามจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดตัวเดย์ได้เข้าใจแล้วว่าความสุขมันไม่ได้อยู่กันที่เขาว่าต้องเป็นคน เป็นนักแบดที่เก่งเป็นคนที่มีฉันต้องได้แชมป์ฉันต้องทำทุกอย่างได้สำเร็จแต่จริงๆความสุขมันคือสิ่งที่เขามองข้ามไปมันคือสิ่งที่เราลืมไปว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราแค่นี้เองมันอยู่กับคนที่รักเราพี่ชายเราแม่เราพ่อเราหรือว่าคนที่เรารักความสุขมันอาจจะอยู่แค่ง่ายๆแค่สายลมที่มันพัดผ่านเราแสงแดดที่มันส่องเรา หรือกลิ่นดอกไม้ที่มันเข้ามาที่จมูกของเราบางทีมันเป็นความสุขที่มันอยู่ใกล้ตัวแต่เราไม่เคยมองเห็นสิ่งเหล่านั้นเลยแต่เรากลับเห็นชัดขึ้นในวันที่เราต้องใช้ประสาทสัมผัสหรือเราอยู่กับมันมากขึ้นหรือเราเข้าใจมันมากขึ้นเราชอบการเปรียบเทียบตรงนี้มากตรงที่ว่าเดย์เขาได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วความรักคืออะไรจริงๆแล้วความสุขคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขามองข้ามไปคืออะไรแล้วทำให้เขารู้ว่าอ๋อความสุขไม่อยู่ที่ไหนไกลเลยความรักไม่อยู่ที่ไหนไกลเลยมันคือสิ่งที่เขามองข้ามมาตลอดจริงๆมันอยู่ใกล้ตัวเขามากๆอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วมันทำให้เรากลับมาย้อนดูตัวเราเหมือนกันว่าจริงว่ะบางครั้งนะไม่ว่าเราจะเห็นภาพใหญ่โตแค่ไหนเห็นภาพชัดแค่ไหนสุดท้ายเราหลงลืมไปว่าความสุขมันอยู่ใกล้เราแค่นี้เองมันง่ายกว่านั้นมากๆแล้วมันก็ไม่ต้องไปมองหาที่ไหนไกลเลยมันทำให้เราว่าการที่เดย์เขาเห็นภาพชัดขึ้นแล้วว่าจริงๆแล้วชีวิตเขาต้องการอะไรมันสะท้อนกลับมาหาเราคนดูเหมือนกันว่าว่ะจริงๆแล้วชีวิตเราไม่ต้องการอะไรเลยเนาะจริงๆเราอาจจะหลงลืมหรือไม่ได้มองสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราก็ได้หรือเราลืมไปแล้วก็ได้บางครั้งเหมือนแบบเราโดยวิ่งหาสิ่งอยู่ข้างนอกจนเราลืมไปว่าความรักที่ดีที่สุดอาจจะเป็นพ่อแม่ของเราสิ่งที่เราต้องดูแลที่สุดคือพ่อแม่ของเราหรือเปล่าหรือเป็นตัวเราเองบางทีมันอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดเยอะแต่เราแค่มองออกไปไกลกว่าที่เราคิดเฉยๆซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้เรารู้สึกว่าเรื่องมันไต่ระดับจากการที่เดย์ไม่เข้าใจตัวเองนะเดย์รู้แค่ว่ามีพี่หมอกรักเขาแต่เขาเพิ่งมาเข้าใจตัวเองทีละนิดทีละนิดทีละนิดบวกกับนิยายของลาสต์เวลาที่มันบวกเข้าไปด้วยมันทำให้สุดท้ายแล้วเดย์เข้าใจว่านี่แหละคือความสุขแล้วความสุขมันคือสามารถสร้างได้แค่ภาพง่ายๆในหัวของเขาที่เขาจินตนาการจากคนที่เขาเชื่อใจจากคนที่เขาไว้ใจ
แล้วสุดท้ายหมอกก็เข้าใจเหมือนที่เดย์เข้าใจว่าว่ะความสุขจริงๆมันอยู่แค่นี้เองอะแค่ฉันพาคนที่ฉันรักมาเห็นในสิ่งที่ฉันแม้มันจะไม่ได้เห็นแต่ฉันได้พามาให้เขาได้รู้แล้วว่ามีคนอยู่ข้างๆเขาอะแค่นี้ก็เป็นความสุขที่มันเกิดขึ้นกับฉันแล้วเหมือนกันรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเขามันละเมียดมากๆมันแบบเขียนแล้วมันเต็มเปลี่ยนไปด้วยพลังงานที่มันบวกมากๆแม้เรื่องมันจะดราม่ามากอะนะแต่มันคือแบบมันเต็มเปลี่ยนไปด้วยพลังงานที่มันดีมากๆรู้สึกว่ามันแบบสุดยอดก็ถึงบอกว่าแบบว่าใช้ใจมองไม่ต้องใช้ตาก็รับรู้ได้แต่ความพีคกว่านั้นคือจริงๆบางเรื่องไม่ต้องใช้ตาก็มีความสุขได้นะเช่นเรื่องบนเตียงอะไรอย่างนั้น เพราะว่าไอ้เรื่องก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ความรู้สึกคือผมอยากลองทำคืนนี้ก็เป็นแบบเนาะอย่างน้อยเดี๋ยวจะไม่เห็นแล้วฉันก็ขอเห็นเรือนร่างพี่ก่อนละกันอะไรอย่างนี้แต่จริงๆบอกเขาไม่เห็นอะไรเลยมันมืดโดนปิดไฟแต่จริงๆแล้วปิดไฟมันก็ทำได้หมดแหละปกติเขาก็ปิดไฟกันกลับมาทีนี้เราสึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เรื่องพยายามจะรู้สึกว่าเรานะเอาคนอื่นจะคิดไม่เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเราจับได้แบบนั้นว่าเรื่องพยายามจะค่อยไต่ระดับให้เห็นว่าตัวละครเรียนรู้อะไร learning อะไรแล้วสุดท้ายมันจบแบบเนี้ยตัวละครได้เข้าใจอะไรแล้วได้เห็นภาพอะไรแล้วหลังจากนี้ไปนะเดย์เขาจะรู้เลยว่าความสุขเขาคืออะไรเขาจะเข้าใจแล้วว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตนะฮะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีพี่หมอกแล้วก็ได้เขารู้แล้วเขาต้องการอะไรแต่พี่หมอกคือความสุขที่มาเติมเต็มให้เขามีความสุขมากขึ้นงั้นต้องรอดู EP หน้าเรารู้สึกว่า EP หน้าคือสุดท้ายหมอกคงไม่ได้อยู่กับเขาโดยตลอดเหมือนที่เราคิดกันนะฮะแล้วสุดท้ายเขาต้องอยู่ด้วยตัวเขาคนเดียวได้เขาก็จะมีพี่เลี้ยงคนอื่นเขาต้องปล่อยให้หมอกไปมีชีวิตของเขาเองเขาคงยึดรั้งหมอกไว้ไม่ได้แต่เขาแค่รู้ว่าสุดท้ายเขามีความสุขและพี่หมอกแค่เป็นส่วนเติมเต็มความสุขให้เขามีมากขึ้นให้รู้ว่าเขามีคนที่เขารักแล้วก็รักเขาเช่นกันคือแบบชอบอะละเมียดมากคือมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แค่ใช้ตาดูอย่างเดียวจริงๆอะมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ใจดูด้วยมันต้องใช้ใจรู้สึกลงไปด้วยอะคือถ้าไม่ใช้ใจรู้สึกไปด้วยมันอาจจะไม่ได้อินไปขนาดนั้นกับความรู้สึกของตัวละครนะฮะเพราะว่าคือมันก็อาจจะอินแต่มันคือเหมือนกับว่ามันไม่ได้อินแบบสุดปรี๊ดเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความที่เรื่องเนี่ยมันใช้การเปรียบเปรยเยอะทั้งนิยายเปรียบตัวเองกับเป็นตัวละครนิยายใช้คำคมเยอะใช้คำที่มันดูกำกวมเยอะใช้ภาพในจินตนาการเข้ามาช่วยอีกมันเหมือนแบบมันใช้หลายส่วนมากเกินไปจนบางครั้งอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นเพราะบางทีเราเข้าไม่ถึงว่าตัวละครกำลังคิดอะไรอยู่หรือบางคนอาจจะไม่เข้าใจโหมดของมีหรือนิยายที่เขากำลังเปรียบเทียบกันก็ได้คือมันต้องตีความอีกชั้นหนึ่งฮะหรือมันต้องตีความว่าทำไมเขาเปรียบกับมีนะมีเพราะอะไรมีเป็นตัวละครในนิยายทำไมต้องมาเปรียบกับตัวเขาเองมันเหมือนกันหรือมันต่างกันยังไงคือมันต้องคิดเข้าไปอีกซึ่งพอมันไม่คิดเนี่ยถ้าสมมติเราดูเฉยๆผ่านๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าโอ้โหเข้าใจยากเราจะเข้าใจแค่ความซิมเปิลคือตัวละครอะไรตาบอดนะสงสารจังเลยอยากให้เขาเห็นเขาจะมีโอกาสได้เห็นไหมเขาจะบอดแล้วนะอยากให้เขามีโอกาสเขาสุดท้ายได้เห็นภาพสวยๆได้ไปสถานที่สวยๆได้เห็นตามที่เขาฝันไว้มันจะเป็นแค่ความรู้สึกแบบนั้นน่ะเพราะเราไม่ได้ถ้าสมมติเรามองแค่ด้านเดียวเนาะมองแค่เฉยๆโดยที่เราไม่พยายามจะเข้าใจไปในตัวนี้ตัวละครหรือเข้าใจในตัวนิยายที่เขาต้องการสื่อหรือคำแบบพรรณนาของเขารวมถึงการเปรียบเทียบเปรียบเปรยของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าถ้ามันพยายามจะถ้าสมมติเราเข้าไปข้างในคือเข้าใจในตัวตรงนั้นมากขึ้นนะแล้วว่าแต่ละคนจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็ตีความที่แตกต่างกันไปหมดเลยเราตีความแบบนึงคนดูอื่นก็ตีความแบบนึงทุกคนก็ตีความคนละแบบกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าดูแบบว่าปกติก็จะมองด้านเดียวก็จะมองในมุมของการสงสารแทนแต่ถามว่าตัวละครน่าสงสารไหมน่าสงสารคือสงสารเดย์มากๆนะคือรู้สึกว่าเรื่องเขาเจออะไรมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ผ่านความแข็งแกร่งมาไม่มีพ่ออยู่กับแม่ความรู้สึกคือมันขาดการเติมเต็มแล้ววันนี้เหมือนเขารู้ว่ามีพ่ออยู่เขาได้รับการเติมเต็มแล้วพอเขาเติมเต็มเวลาใจมันเต็มแล้วมันก็พร้อมที่จะเข้าใจอะไรต่างๆมากขึ้นก่อนหน้านี้มันเหมือนใจมันขาดอยู่มันแหลกอยู่มันทะเลาะกับพี่มันไม่โอเคกับพี่มันไม่โอเคกับพ่อมันหลายๆอย่างแต่พอทุกอย่างตอนนี้มันเข้าใจแล้วพอเข้าใจธรรมชาติแล้วมันเลยเหมือนกับแบบฉันรู้แล้วว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรความสุขของฉันคืออะไรในตอนนี้ชอบประโยชน์ที่เหมือนตอนที่อยู่บนหน้าผาแล้วก็มองไปนี่ไงท้องฟ้ามันสวยนะพี่จากคนที่อยู่ในโหมดที่ต้องรอให้พี่บอกถูกปะ
เขาเป็นคนบอกพี่แทนว่าพี่ดูดีๆสิมันสวยขนาดไหนมันดีขนาดไหนเหมือนเขาได้ตกผลึกความคิดแล้วอะเขารู้แล้วว่าอะไรคือความสวยงามในสายตาของเขาแม้เขาจะมองไม่เห็นก็ตามชอบมากๆแล้วรู้สึกว่ามันก็มีความหมายที่ดีมากๆด้วยว่าจริงๆแล้วอะความสุขไม่ได้เห็นได้ด้วยตาแต่รับรู้ได้ด้วยใจแล้วนอกจากแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือบางครั้งสิ่งที่เราเห็นน่ะมันอาจจะเห็นในสิ่งที่เราแค่อยากมองครับแต่มันมีอีกหลายๆอย่างที่มันอยู่รอบตัวเราแล้วเรามองข้ามมันไปบางทีอาจจะเป็นการเตือนให้เรากลับมามองสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราหรือคุณค่าของคนที่อยู่รอบๆข้างเราให้มากกว่าเดิมก็ได้เราว่าตรงนี้มันให้ความหมายที่มันดีหลายๆอย่างมากๆโอเคส่วนพูดถึงเพลงภาพสุดท้ายก็โคตรเพราะเลยวิลเลียมนะครับผมโอ้โหร้องเพราะมากซึ่งมันเข้ากับเรื่องมากๆด้วยครับคือพี่แอมคงแบบเราไม่รู้ว่าพี่แอมได้รับบีฟอะไรจากพี่ออฟนะแต่คือแต่งออกมาได้แบบสุดแล้วพอมาอยู่กับเสี่ยวิลเลียมคือสุดเข้าไปอีกคือแบบเจ๋งมากๆชอบโอเค EP นี้จะมาในโหมดนี้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ร่าเริงขนาดนั้นมันเป็นโหมดแบบว่าแฮปปี้อิ่มมีความสุขพร้อมๆกับเศร้าไปในตัวรอดูแล้วว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้เดาไม่ออกแล้วตัวละครมันเป็นคือเขาตาบอดไปแล้วอาจจะกลับมองไม่เห็นอีกเราก็ไม่รู้จะลุ้นแบบไหนแล้วว่าตกลงพี่ออฟเขาต้องการให้ตัวละครจบแบบตาบอดหรือจะได้กลับมีดวงตาอีกครั้งหนึ่งมันยากมากเลยอะคือมันเดาไม่ออกอะมันจบได้ทั้งสองแบบเลยอะคือจบแบบตาบอดก็แบบนึงแต่มันก็จะเศร้ามากๆอยู่เลยแหละแต่ถ้ามันอาจจะไม่เศร้ามากถ้าสมมติว่าเรามองว่าความรักที่มันเกิดขึ้นมันก็สวยงามมากๆแล้วอะมันไม่จะเป็นหรอกว่าสุดท้ายจะบอดหรือไม่บอดมันก็สวยงามอยู่แบบนั้นก็ได้แต่ก็รู้สึกว่าอยากจะรู้ให้ถ้าเลือกให้ตัวละครตาบอดอะเรื่องมันจะลงไปทางไหนเพราะเรื่องจริงมันก็ไม่ได้แปลกเนาะเพราะว่าถ้าเราดูอย่างพระจันทร์มันไก่ก็มีตัวละครตัวหนึ่งที่แบบเขาใบ้ถูกไหมได้ยินเสียงไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็มีความที่เหมือนกับแบบสุดท้ายความรักมันก็ก่อตัวได้ในอีกมุมนึงเหมือนกันนั้นแต่ละคนมันมีวิธีเส้นความรักที่มันแตกต่างกันเราเลยไม่แปลกใจถ้าสมมติเขาจะเลือกที่จะตบแบบตาบอดนะแต่ถ้าอยากจะให้ความหวังหน่อยหรือให้เซอร์ไพรส์แบบโอ้โหได้กรี๊ดกันลั่นจอหน่อยก็อาจจะแบบมีโอกาสได้กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เห็นภาพอะไรบางอย่างทีนี้มันเหลือ3ตอนกลายเป็นปัญหาไม่ใช่พี่นายแล้วนะปัญหาคือแม่นะแล้วปัญหาว่าตัวของเดย์เองจะใช้ชีวิตแบบไหนแต่ที่แน่ EP หน้าก็มีความสุขกันอีกแหละเพราะว่าพี่หมอเขาเตรียมดินเนอร์สุดหรูเอาไว้ให้กับน้องเดย์แล้วนะครับผมเขารอให้น้องเดย์มาหาเป็นโอกาสพิเศษต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งที่ทุกคนมาติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย